IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มี UPS Multifunction ยี่ห้อ Conpex มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็น Mobile Power นะครับเข้าใจว่าเป็นแบบหูหิ้วแบบพกพาไปตั้งแคมป์ได้สบายๆสามารถที่จะจ่ายไฟ220โวลต์ก็ได้นะครับสามารถที่จะจ่ายไฟ12โวลต์ก็ได้หลายพอร์ตเลยสามารถเสียบ USB ได้เสียบแจ็ค DC 5.5 มิลได้นะครับความจุที่ให้มาอยู่ที่60,000 มิลลิแอมป์อาว285 วัตต์อาวนะครับสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปได้สบายๆเลยเขามีเขียนสเปคไว้ด้านบนนะครับสามารถที่จะใช้กับหลอดไฟได้ Fast Charge High Power Storage นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโซลาร์เซลล์ได้นั่นเองนะครับโซลาร์เซลล์ขนาด18โวลต์60 วัตต์แล้วเนี่ยนะครับซื้อมาก็เสียบแจ็ค5.5 มิลเข้าไปได้เลยนะครับค่อนข้างโอเคดีลงตัวนะครับไม่จำเป็นจะต้องต่อระบบโซลาร์เซลล์เองแล้วซื้อแบบนี้มาสามารถต่อแผงเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จ่ายไฟให้กับบ้านได้เลยจริงๆเขามี 2-3 รุ่นนะมีรุ่นที่จ่ายไฟได้ 1,000 วัตต์ก็มีนะครับส่วนผมเนี่ยซื้อรุ่นที่จ่ายไฟได้300 วัตต์โดยประมาณมาใช้งานเพราะว่าผมจะพกพาแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ถูกกว่าด้วยตัวนี้ 3,000 กว่าบาทถ้าเกิดรุ่นที่จ่ายไฟได้1,000 วัตต์เนี่ยใช้กับหม้อหุงข้าวได้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้มันราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับตัวนี้ก็ดูคุ้มค่ากว่านะส่วนรุ่นเล็กกว่านี้200 วัตต์ก็มีนะครับลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปผมใส่ลิงก์ใต้คลิปของร้าน Official ของ Conpex เอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับตัวนี้สังเกตดูค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยจะเป็นรูปทรงคล้ายๆหูหิ้วเป็นกระติกน้ำเลยนะครับมีหน้าจอเข้าใจว่าเป็น LCD นะครับมียี่ห้ออยู่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มในการเปิดปิด Standby นะครับแล้วก็ On Off ปุ่ม Power On Off USB กับแจ็ค 5.5 มิลตรงนี้เป็น USB-C Output Interface นะครับก็คือแจ็ค 5.5 มิลไฟออก12โวลต์นะครับแล้วก็เป็นไฟเข้า Interface ตัวนี้สามารถเสียบโซลาร์เซลล์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Jump Start ตัวนี้ EC5 ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอค่อนข้างลงตัวแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบไฟ220โวลต์ขาออกเอาปลั๊กพ่วงมาต่อไปใช้งานหลายอุปกรณ์ได้นะครับแต่ก็จะต้องไม่เกินกำลังวัตต์เขาของผมเนี่ยไม่เกิน300นะครับขนาดเล็กนะขนาดก็ตามนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้สเปคก็ตามนี้ Capacity 285 วัตต์อาวนะครับเป็นรุ่น TW-BK-001 นะครับ AC output ก็ตามนี้ USB output ตามนี้ส่วน DC single output ก็ 14.6 โวลต์ซึ่งใช้งานอุปกรณ์ได้ทั่วไปนะครับส่วน port output ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปก็12โวลต์12แอมป์ทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วก็แบตเตอรี่ capacity 60,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มีไฟด้วยนะเขาจะมีไฟฉายด้วยเป็นไฟฉาย6 วัตต์นะครับอยู่ด้านหน้าเลยสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ตามนี้นะครับลองอ่านตามหน้าร้านของเขาก็ได้คนซื้อค่อนข้างเยอะเลยกำลังเป็นที่นิยมนะครับผมก็ขอเล่นสักตัวหนึ่งโดยที่เอาขนาดกลางก็แล้วกันไม่จำเป็นต้องขนาดใหญ่มันแพงกว่าเยอะนะครับผมซื้อมาพกพาไปเที่ยวก็ขนาดนี้กำลังพอดีถือไปก็ชาร์จได้ยาวๆเลยครับมาดูกันผมจะแกะให้ชมทีละส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นคู่มือเป็นสีครับสวยมากเนี่ยคู่มือสีชัดเจนแล้วก็มีบอกแบตเตอรี่นะครับแต่ละรุ่นโอ้โหส่วนประกอบชัดเจนสีสวยดูดีครับในกล่องตัวนี้จะเป็นสาย EC5 เสียบเอาไว้ Jump Start เหมือนคล้ายๆกับ Jump Start Basic ที่ผมแนะนำไปเลยนะครับถัดไปตัวนี้จะเป็นกล่องวางไว้ก่อนแล้วก็ด้านในถัดมาจะเป็นสาย USB-A to 3 ชุด to USB-C Micro USB แล้วก็พอร์ต Lightning นะครับสายเดียวชาร์จได้3ชนิดหมดแล้วนะครับในกล่องครับสามารถที่จะยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับขนาดพอดีมือสามารถที่จะหิ้วคล้ายๆกระติกน้ำเล็กได้สบายๆเนี่ยครับดูนี่นะเล็กๆนะครับพอดีจับหนักเหมือนกันนะเขาบอกว่าน้ำหนักประมาณ5กิโลก็สบายๆถือได้ไม่มีปัญหาครับสบายๆ
มาดูหน้าตาใกล้ๆครับหน้าตาเขาตรงนี้ก็เป็นปุ่มในการสแตนบายหรือเปิดใช้งานพอกดไปตัวนี้ก็บอกว่า 12.8 โวลต์แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับสามารถเสียบใช้งานจัมป์สตาร์ทรถยนต์ได้ตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นไฟเนี่ยครับเป็นรูปหลอดไฟเล็กๆถ้ากดโอ้โหแสงจ้ามากๆตัวนี้เขาบอกว่า6 วัตต์นะครับจริงๆมันสว่างสุดๆเลยโอ้โหแสบตาแล้วก็ตรงนี้เป็น on off ครับจะมีไฟบอกว่าชุดนี้เปิดหรือถ้ากดก็ชุดนี้ปิดนะครับต้องกดเปิดแล้วกดปิดนะครับ USB 1 USB 2 USB 3 เป็น USB A แล้วก็มี Type C ตรงนี้ DC output 1 DC output 2 ซึ่งตรงนี้ก็คือ12 โวลต์นั่นแหละครับแล้วก็ DC input ตัวนี้รับได้เยอะหน่อยก็คือประมาณ18 โวลต์ถึง20 โวลต์โดยประมาณคร่าวๆลองอ่านสเปคนะครับผมก็คิดว่าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์ขนาด18 โวลต์ DC แล้วก็ 60 วัตต์มาเสียบนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปนะเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ประมาณ 2,500 บาทนะครับกำลังลองงบอยู่นะครับค่อยๆเพิ่มทีละนิดตอนนี้ซื้อตัวนี้ราคา 3,000 กว่าบาทมาใช้ก่อนนะครับคาดว่าจะเอาตัวนี้มาสำรองไฟแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์มารับจากแดดมาไว้ในบ้านนะครับปกติแล้วตัวเนี้ยชาร์จไฟเก็บไฟจากโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ตัวนี้เราก็เอาตัวเนี้ยมาใช้งานทั่วไปรายวันใช้กับเราเตอร์บ้างใช้กับตัวที่เป็นชาร์จมือถือชาร์จพ็อกเก็ต Wi-Fi อะไรพวกเนี้ยถือว่าเก็บเกี่ยวพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้รายวันนั่นเองคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้แต่จริงๆก็เอามารีวิวนี่แหละนะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ที่สวนหรือที่บ้านก็โอเคนะใช้งานได้โอเคดีผมทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วครับระดับหนึ่งซึ่งคลิปนี้ก็จะมาลองให้ดูว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้กี่วัตต์นะครับถึง285ไหมถึง300วัตต์หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่กันแน่แล้วก็ฝั่งด้านข้างครับมาดูด้านข้างฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบปลั๊กไฟบ้านนี่นะครับ3ขานะครับกดค้างเพื่อเปิดจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมาพร้อมเสียบใช้งานนะครับผมทดสอบแล้วใช้งานได้ดีมาดูด้านหลังครับด้านหลังไม่มีอะไรเลยจะเป็นแค่ตัวหนังสืออย่างเดียวสเปคครับสเปคเหมือนหน้ากล่องเมื่อสักครู่เลยแต่ตรงนี้เขียนว่า8 วัตต์ซึ่งผมเข้าใจว่าหลอดไฟนะ8 วัตต์นะครับไม่ใช่6 วัตต์แล้วเหมือนในหน้ากล่องนะครับซึ่งมันสว่างมากเดี๋ยวผมลองเปิดไฟอีกทีเปิดไฟตรงนี้เนี่ยครับโอ้โหมันสว่างมากกว่า6 วัตต์นะครับตัวนี้น่าจะ8 วัตต์นี่แหละครับเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่เสียบปลั๊กเช่นเดียวกันมี2 ฝั่งครับที่เสียบปลั๊กเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับหมดละแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูหิ้วครับหิ้วได้เนี่ยหิ้วได้สบายๆแต่ก็หนัก5 โลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับถือไปก็ต้องวางนะมันค่อนข้างหนักพอสมควรขนาดไม่ใหญ่มากขนาดดูมือผมก็ได้นะครับขนาดก็คืออยู่หน้ากล่องเมื่อสักครู่เนี่ยลองเทียบดูได้นะครับมียี่ห้อเขียนว่า Compact Plus Value นะครับก็โอเคใช้งานได้ดีส่วนตัวนี้ที่เป็น Jump Start นะครับมาลองทดสอบเสียบกันสักหน่อยผมจะลองเสียบให้ดูเฉยๆโอเคเขามีทิศทางให้ด้วยขาจะไม่เหมือนกันถูกล็อกเอาไว้แล้วว่าต้องเสียบท่านี้นะครับเสียบตรงๆเข้าไปเลยนี่นะครับจะมีไฟอยู่ตรงนี้เข้าใจว่าใช้งานเหมือนกับเบซุสเลยเอาสีแดงไปคีบกับสีแดงของแบตเตอรี่เอาสีดำไปคีบกับสีดำของแบตเตอรี่แล้วรอให้ไฟเขียวติดนิ่งนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปสตาร์ทรถนี่คือหลักการใช้งานนะครับส่วนจะคีบตัวไหนก่อนก็ตามหลักการเลยครับผมแนะนำให้คีบสีแดงก่อนแล้วก็คีบสีดำนะครับส่วนตอนถอดนะครับก็ถอดสีดำออกก่อนหลังจากนั้นก็ถอดสีแดงครับจริงๆก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราไม่ได้พ่วงรถด้วยกันเราพ่วงกับJump Startขอแค่คีบเข้าไปให้ถูกขั้วแค่นั้นเองครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับก็ตามหลักการก็ได้ไม่ตามหลักการก็ได้นะครับส่วนถัดไปในเรื่องของการชาร์จด้วย USB ครับ USB เราชาร์จอุปกรณ์อื่นทั่วไปนะครับตอนนี้ iPhone อยู่ที่แบตเตอรี่ 37% นะครับมาลองดูว่าเขาจะดึงไฟเท่าไหร่โอเคไฟเข้าแล้วตัววัดบอกว่าสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับมือถือได้ที่ 4.78 โวลต์1 แอมป์1 แอมป์เท่านั้นนะครับพอร์ตที่1จ่ายไฟได้1 แอมป์
พอร์ตที่2 1 แอมป์เช่นเดียวกันครับได้เท่านี้นะครับรู้สึกพอร์ตมันแน่นๆนิดนึงนะพอร์ตที่3จ่ายได้1 แอมป์เช่นเดียวกันเข้าใจว่า iPhone เก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ดึงได้เท่านี้นะครับลองชาร์จแท็บเล็ต Android ครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 57% นะครับตัวนี้เป็น Android ชาร์จแล้วโอ้ก็โอเคอยู่นะถ้าโปรโตคอลเขารองรับเนี่ยดึงไฟได้5 โวลต์ 1.8 แอมป์อยู่นะครับOutput 1 Output 2 1.9 แอมป์นะครับ Output 3 2.05 แอมป์ครับโดยประมาณนะครับลองใช้สายชาร์จที่เขาแถมมาให้นะครับเดี๋ยวผมต่อออกจากตัวนี้ใช้งานแทนดูว่าเขาจะจ่ายไฟได้เร็วหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็น USB-C เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาเสียบดูใช้สายของเขาซึ่งเป็นสายสีขาวแล้วก็ชาร์จแท็บเล็ต Android ครับดึงไฟได้5 โวลต์ 1.16 แอมป์นะครับสายเขาก็เป็นแค่พอใช้ไม่ได้เร็วนะแต่ถ้าเราไปใช้สายของยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาดึงได้เร็วกว่านะครับสายตัวนี้ก็กะโหลกกะลาสายแถมนะก็ตามนี้เดี๋ยวผมกลับมาใช้สายยูกรีนนะครับดูว่าเขาจะชาร์จได้กลับมาที่ 1.9 แอมป์หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับตัวนี้สายยูกรีน5 โวลต์ 1.9 แอมป์เร็วกว่าสายนี้ครับก็เอาเป็นของแถมแล้วกันก็ใช้สายที่คุณมีดีกว่านะครับลองพอร์ต USB-C ครับตัวนี้เป็น USB-C USB-C โอเคชาร์จแท็บเล็ตเข้าแล้วนะครับมาดูผลลัพธ์ชาร์จที่5 โวลต์ 2 แอมป์พอดีนะครับอยู่ที่เป็น10 วัตต์โดยประมาณโอ้หนักเหมือนกันนะครับดูใกล้ๆนี่นะครับ 10.45 วัตต์ตัวสีแดงๆเล็กๆด้านบนนะครับเท่านี้สามารถจ่าย USB-C ได้ก็โอเคระดับหนึ่ง10 วัตต์ลองชาร์จมือถือ Android ครับตัวนี้เป็น Redmi Note 12 นะครับโอเคชาร์จไฟเข้าแล้วนะครับแต่แบตเตอรี่มันเต็มอยู่นะชาร์จได้ที่5 โวลต์ 1.83 แอมป์นะครับตามนี้5 โวลต์ 1.83 แอมป์ก็โดยประมาณคือเกือบ10 วัตต์นะครับได้แค่นี้สำหรับ USB-C ก็โอเคนะถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดเลยส่วนที่เป็นพอร์ต Output ที่เป็นแจ็ค 5.5 นะครับก็เป็น 12 โวลต์ ผมจะลองด้วยการเสียบกับ Tenda 4G router ตัวนี้โอเคเปิดขึ้นใช้งานได้ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะนิ่งๆแค่ไหนนะครับในระหว่างนี้มาดูกันว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคืออะไรในกล่องนี้นะครับในกล่องนี้เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านสำหรับชาร์จก่อนออกเดินทางดูเบาๆนะครับมีไฟตรงนี้ด้วยแล้วก็สเปคเสียบไฟบ้าน Output จ่ายไฟออกแจ็คที่ 14.6 โวลต์ 2 แอมป์นะครับเขาจะมีไฟโชว์ด้วยนะตอนชาร์จอยู่ก็คือเหมือนจะไฟกระพริบมีไฟสีแดงตอนชาร์จเข้าแบตแล้วก็พอเต็มไฟจะสีเขียวติดนิ่งลองดูครับเรามาลองชาร์จโอเคตัวนี้นิ่งแล้วครับใช้ไฟ12 โวลต์ตัวนี้1 แอมป์หรือ 2 แอมป์ได้สบายๆตามสเปคเขานะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟบ้านชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับไฟเข้านะครับตัวนี้เป็นสีเขียวติดนิ่งนะครับตัวอะแดปเตอร์ผมจะเสียบไฟเข้าต้องดูดีๆนะ DC output DC input จะขวาสุดนะครับตัวนี้เป็นสีแดงกำลังชาร์จอยู่นะครับตามที่เขาเขียนไว้
ซึ่งแบต 100% ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับตามนี้สมมุติว่าเราไฟดับครับทุกอย่างก็ปกติไฟยังจ่ายได้อยู่นะครับฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอามาเป็น UPS ได้เอามาสำรองไฟได้พร้อมกับจ่ายไฟใช้งานอยู่ค่อนข้างดีครับถือว่าเป็น UPS ในบ้านได้เลยนะเนี่ยค่อนข้างเวิร์กเลยเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะตัดสินใจซื้อมาเป็น UPS ชั่วคราวนี่แหละครับจ่ายไฟให้คอมพิวเตอร์จ่ายไฟให้อุปกรณ์เซ็นเซอร์สมาร์ทโฮมนี่แหละนะครับแล้วก็เสียบโซลาร์เซลล์ถ้าโซลาร์เข้ามาก็ให้เขาเข้ามาใช้งานพร้อมกับถ้าเกิดว่าตอนเย็นแสงอาทิตย์ไม่มีไฟตัดก็ให้เขาดึงจากแบตเตอรี่มาก็เป็น UPS ดีๆนี่เองระบบโซลาร์เซลล์แบบพกพาครับตัวนี้ถือว่าลงตัวมากๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาระบบในตัวเดียวซึ่งไม่จำเป็นต้องต่อวงจรให้ยุ่งยากแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวด้วยเป็นลิเธียมฟอสเฟตด้วยนะครับมันลงตัวดีนะราคา 3,000 จบทุกอย่างนะครับแล้วก็บริเวณนี้เขาจะมีตัวหนังสืออยู่ด้วยตัวหนังสือค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าไม่ใช่ LED นะเข้าใจว่าเป็นตัว LCD หรือเปล่าโอเคประมาณนี้แหละครับจะเป็นตัวเลขนะมันดูไม่ค่อยละเอียดจริงๆน่าจะสวยกว่านี้นะครับพอเป็นตัวเลขแบบนี้ผมก็ดูมันก็ดูโลไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะครับผมลองทดสอบให้หลายๆกรณีแล้วนะครับพยายามพ่วงออกมาจากฝั่งขวาแล้วมาต่อผ่านตัวนี้รู้สึกว่าพอพ่วงกันแล้วเนี่ยกำลังวัตต์ขึ้นถึง100เมื่อไหร่เขาจะดับแล้วก็ตัดทันทีเขาจะไม่จ่ายไฟออกมาผ่านพอร์ตนี้นะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ลองแบ่งโหลดเป็นซ้ายและขวาตรงเนี้ยพยายามที่จะให้อยู่ภายใต้ประมาณ80วัตต์นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายตรงเนี้ยต่อไปใช้กับเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi เปิดเบอร์3กำลังแรงสุดนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติตอนนี้คือเครื่องกำลังจ่ายไฟอยู่นะครับฝั่งขวาเนี่ยต่อให้กับพัดลมเบอร์3นะครับแล้วก็ต่อให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องตัวนี้อยู่ที่52วัตต์นะครับก็อยู่ได้นะเข้าใจว่าตอนนี้กำลังรวมอยู่ที่น่าจะประมาณ120วัตต์นะครับซึ่งผมเคยทดสอบสูงสุดเนี่ยตอนแบตเต็มตอนได้มาใหม่ๆก่อนทดสอบนะครับสามารถที่จะขึ้นไปได้ถึงประมาณ185วัตต์นะแต่ยังไม่เคยทดสอบได้ถึง200กว่านะครับแต่เห็นสเปคเขาเขียนไว้ว่าสามารถรองรับได้ถึง300วัตต์นะซึ่งก็ต้องลองดูว่าเป็นอุปกรณ์แบบไหนและการต่อแบบไหนเข้าใจว่ามันคงรวมกันระหว่างทุกพอร์ตเลยนะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้คือตอนนี้ก็เปิดเครื่องฟอกอากาศกับพัดลมอยู่นะครับรวมถึงคอมพิวเตอร์1เครื่องด้วยใช้งานได้ดีใช้งานได้โอเคระดับหนึ่งปกตินะครับการจ่ายไฟก็ตอนนี้แบตเตอรี่ลดลง1ขีดนะครับแล้วก็มีเสียงเข้าใจว่าจะเป็นเสียงพัดลมของตัวนี้เพื่อระบายความร้อนนะครับซึ่งตอนนี้ข้างในอุ่นๆนะมีพัดลมวืดขึ้นมานิดนึงเข้าใจว่าคงอยู่สักที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอีกนิดนึงจะลองเสียบคอมพิวเตอร์เข้าไปกับปลั๊กพ่วงฝั่งทางซ้ายนะครับตอนนี้ผมจะเสียบตัวนี้ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนะครับดูว่าจะดับไหมโอเคนี่แหละครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนถือว่าเอาสินค้ามารีวิวไว้ให้นะครับตอนนี้ก็รู้สึกจะมีความร้อนเกิดขึ้นกำลังระบายความร้อนอยู่นะครับผมจะถอดปลั๊กในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ต่อใหม่ออกนะครับรอดูว่าเขาจะกลับมาจ่ายไฟได้หรือเปล่าตอนนี้ก็นิ่งๆอยู่นะครับค่อยๆถอดออกประมาณนี้ครับพอเราถอดออกเขาก็จะกลับมาจ่ายไฟได้ปกติเหมือนมีระบบการตัดไฟการคุมไฟอยู่นะครับพอกลับมาก็จ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวนี้ได้แล้วก็ตัวนี้ได้ปกตินะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่2อุปกรณ์เขาจะไม่มีปัญหากับกรณีที่ไฟไม่พอนะครับเขาจัดการเองได้แล้วเขากลับมาจ่ายใหม่ซึ่งก็เอาสินค้ามาฝากนะครับเป็นสินค้าทางเลือกก็แล้วกันสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันน่าจะมีอุปกรณ์บางตัวที่ขึ้นไปได้ถึง200กว่าวัตต์นะครับแต่ลองกับอะไรกับผมแล้วไม่รอดนะดับนะครับก็เอาสินค้าที่คนนิยมตอนนี้กำลังยอดขายมา
เนื่องจากว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์ในกระบวนการใช้สอยเอามาเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์ได้เอามาใช้ประโยชน์เล็กน้อยซึ่งก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่เขาจ่ายได้ก็ใช้ไปนะครับถือว่าเป็นทางเลือกเท่านั้นในราคา 3,000 ผมก็มองว่าเซตเดียวมันครบดีนะครับก็เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือผมทดสอบผิดพลาดไปก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มแล้วมาแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ